เมนูเฮลตี้ในวันนี้นะครับกำลังฮิตมากๆเลยในหมู่เซเลบนะนั่นก็คือเมนูที่เรียกว่าอาซาอิโบครับอาซาอิโบนะครับอาซาอิเนี่ยได้มาจากชื่อของเบอร์รี่ซึ่งเบอร์รี่ตัวนี้นะครับมาจากป่าอเมซอนเลยนะต้นกำเนิดเขาอยู่ตรงนั้นนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาประยุกต์ให้ง่ายขึ้นเพราะว่าอาซาอิเบอร์รี่เนี่ยเราอาจจะหายากเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดีไซน์ประยุกต์ด้วยการใช้บลูเบอร์รี่โยเกิร์ตแล้วก็นี่เลยครับดอกอัญชันเดี๋ยวเราใช้น้ำมะพร้าวนะครับในการต้มน้ำดอกอัญชันก่อนใส่น้ำมะพร้าวลงไปเลยครับต้มให้เขาเกือบเดือดนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ดอกอัญชันสีฟ้านี่ลงไปถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่จะต้องใช้ซูเปอร์ฟู้ดเยอะมากๆเลยวัตถุดิบหลักของเขาคือซูเปอร์ฟู้ดเลยนะพอน้ำมะพร้าวเริ่มเดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่ดอกอัญชันลงไปเลยทำให้น้ำมะพร้าวของเราเนี่ยมีสีฟ้าขึ้นมานะครับแล้วก็เปิดไฟเบาๆนะครับคนสีของดอกอัญชันเนี่ยนะครับก็จะค่อยๆออกมาเราก็จะปล่อยให้น้ำอัญชันนะครับน้ำมะพร้าวอัญชันเนี่ยเย็นหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาใส่ผลไม้ฟรอเซนลงไปในโถปั่นนะครับอันนี้ก็คือเป็นกล้วยที่ฟรอเซนใส่ลงไปครับตามด้วยบลูเบอร์รี่ฟรอเซนใส่ลงไปเลยตบท้ายด้วยโยเกิร์ตแล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวต้มอัญชันลงไปครับเท่านี้ก็พร้อมปั่นแล้วครับเรียบร้อยเราจะใช้มะพร้าวนะครับเป็นภาชนะเอาไว้ใส่อาซาอิโบนะครับเริ่มที่ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปก่อนครับแล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราปั่นเอาไว้เทลงไปเลยครับจบด้วยการแต่งหน้าครับเราก็จะใช้หินช็อกโกแลตนะครับโรยตกแต่งแล้วก็กราโนล่าแล้วตบท้ายด้วยมะพร้าวอบนะครับบลูเบอร์รี่กับตกแต่งเพิ่มด้วยหอยช็อกโกแลตเท่านี้อาซาอิโบของเราก็เสร็จแล้วครับถึงเวลาหม่ำแล้วครับขอคำใหญ่ๆเลยเพราะว่าทุกคำเฮลตี้หมดนี่นะครับตักเนื้อมะพร้าวขึ้นมากับกราโนล่ารู้สึกเฮลตี้มากๆเลยครับมีความหอมของโยเกิร์ตความเปรี้ยวเล็กๆของบลูเบอร์รี่นะครับแล้วก็หอมสดชื่นของมะพร้าวกับเนื้อมะพร้าวบอกเลยว่าเมนูนี้เนี่ยอร่อยมากๆถ้าเพื่อนๆอยากจะเฮลตี้แบบผมแล้วก็ลองไปทำดูนะครับทริคนี้ by Top ครับ